ครับเตือนภัยเกี่ยวกับการขับรถเอ่อระหว่างที่มีลมพายุนะครับบางครั้งเราไปเจอลมแรงมากนะครับในขณะที่เราขับรถอยู่บนท้องถนนนะครับสิ่งแรกที่เราควรจะปฏิบัตินะครับคือลดเกียร์ต่ำลงนะครับเราอย่าใช้เกียร์สูงนะครับเราประคองพวงมาลัยให้มั่นคงนะครับแล้วก็เราจะขับรถอยู่บนท้องถนนได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับครับถึงแม้ว่าประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญในการขับรถนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่าอยู่ในความประมาทนะครับถ้าท่านประมาทแล้วเริ่มเมื่อไหร่นะครับอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับการขับรถต้องเตรียมพร้อมทั้งกายใจนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลนี้จะต้องใช้เวลานะครับถ้าเราไม่มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับการเดินทางอาจจะมีอุปสรรคขึ้นกลางทางก็ได้นะครับการตรวจเช็ครถตรวจเช็คคนในการเดินทางก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ